ยูคินสวัสดีค่ะคลิปนี้ยูคินจะพามาทำมัฟฟินมันม่วงนะคะไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะข้าวโอ๊ตครึ่งคัพน้ำตาลดอกมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะดาร์กช็อต10 กรัมไข่ไก่1ฟองนมอัลมอนด์90มลลิลิตรมันม่วง10 กรัมไปดูวิธีการทำเลยค่ะใส่มันม่วงลงไปในโถปั่นนะคะตามด้วยข้าวโอ๊ตเทไปให้หมดเลยตามด้วยน้ำนมอัลมอนด์นะคะแล้วก็น้ำตาลดอกมะพร้าวไข่ไก่1ฟองค่ะผงฟู1/4ช้อนชานะคะอันนี้เป็นออปชั่นเสริมไม่ใส่ก็ได้ค่ะนำส่วนผสมทุกอย่างไปปั่นโลดเลยจ้านำข้าวโอ๊ตมันม่วงที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะจะใส่ภาชนะสอดไส้ด้วยดาร์กช็อกโกแลตแล้วนำข้าวโอ๊ตมันม่วงมาปิดอีกรอบนึงค่ะก็ทันวนแบบนี้ให้หมดเลยนะคะอันนี้เกินมา2อันขอเก็บนะคะท็อปด้วยถั่วนะคะช็อกโกแลตหรือของที่เพื่อนๆชอบได้เลยค่ะจะได้เป็นแบบนี้นะเราจะนำเขาไปอบนะคะจัดเรียงนิดนึงอบที่140องศา20นาทีค่ะแล้วลาเป็นอันเสร็จแล้วนะคะจะได้แบบนี้เพื่อจะรอให้เขาเย็นก่อนเนาะแล้วไปจัดใส่จานอันนี้เขาเย็นแล้วนะคะมาดูเนื้อข้างในกันนะคะเขาจะหนึบๆได้รสชาติของมันม่วงแท้ๆเลยค่ะคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะคะฝากกด subscribe กดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆให้ด้วยนะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย